พัดปลิวไปตามลมบ้างเล็กน้อยแต่ว่าถ้ายึดทั้งฟลายชีททั้งหมดแล้วสมอทั้งหมดก็แน่นมากเลยเต็นท์ค่อนข้างลู่ลมเลยทีเดียว